นี่คือรายการล้นฟีดครับรายการที่เราจะเอาคนดังคนในฟีดมาพูดคุยเรื่องต่างๆมาคุยกันให้ล้นฟีดครับครับผมเป็นไงลุคสมาร์ทซึ่งเอาจริงปะตอนนี้เปิดรายการคนไม่ได้สนใจว่าเราเล่น acting อะไรพี่เวย์ทำสีผมนี่หว่าเชื่อปะและแขกรับเชิญวันนี้ครับเราจะเอาคนที่อยู่ในกระแสคนที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ขอเชิญครับเฟยพัทระพูดถึง Explorer ของเราหน่อยครับช่วงนี้คุณพี่เฟยครับอินกับเรื่องอะไรอยู่หรือว่าของคุณเนี่ยเลื่อนไปเจออะไรบ้างผมไม่เจอเป็นเรื่องกีฬาส่วนมากกีฬาช่วงที่ dive golf ยังอินอยู่ไหมเพราะว่าเห็นกลับไปปีนผาด้วยใช่กลับไปปีนผาแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้องช่วงนี้ดูเรื่องสโนว์บอร์ดเยอะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปเล่นสโนว์บอร์ดใช่เพราะผมที่เป็นเคยเห็นเนี่ยช่วงนี้บอลไทยเพิ่งจบไปแต่มันจะมีอันนึงดังขึ้นมาอะไรเคยดูว่าช่องภาคบอลภาคนรกดีนะชอบมากทำให้เราดูบอลเราสนุกขึ้นไปเยอะเลยผมคนนึงดูบอลไม่เป็นแต่ผมไปดูเขาภาคไม่ได้ดูบอลอันนี้ก็เป็นทางเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ดูบอลอีกอันหนึ่งขึ้นมาคือเคยเห็นเวลาเขาเรียกเคาน์เตอร์ของสายการบินไหมเคยเห็นเช็คอินครับคือคนนี้เราต้องพูดคุยกันเยอะอยู่แล้วในตอนแรกไปขอนู่นนี่นั่นแล้วก็พนักงานเนี่ยถ้าเขาอัธยาศัยดีลูกค้าก็จะแฮปปี้เพราะว่าเขาต่อแถวมานานเขาเรียกว่าเมืองไทยเมืองยิ้มนี่เขาวิธีการพูดของเขาเนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษผสมคำไทยโอเคโซเลิศ Windows Seat นะจ๊ะ Windows Seat is okay โอเคคือเป็นคำสร้อยที่น่ารักใช่ซึ่งจริงๆพูดถึงเขาก็น่ารักด้วยอันนี้พูดตรงๆอันนี้พูดตรงๆเขาก็น่ารักด้วยคิดอะไรหรือเปล่าไม่ได้คิดหมายถึงว่าสุดท้ายการเป็นไวรัลองค์รวมทั้งหมดมันต้องส่งไม่เสียงน่ารักหน้าตาน่ารักคำพูดคำจาน่ารักไม่แปลกที่จะเป็นฟีดขึ้นมามีโอกาสที่จะได้คุยกับเขาไหมอีกฟีดหนึ่งอีกฟีดหนึ่งเรื่องอะไรครับเครื่องดื่มที่เป็นกระแสมากอันนี้เขาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับเรียกว่าสายเฮลตี้แล้วก็สายออร์แกนิกต่างๆชื่อว่าเอราวอนซึ่งตอนนี้เขามาทำคอลแลบกับลิซ่าแล้วก็เป็นเมนูที่ชื่อว่า Thai Up the World นี่เป็นคลิปนี้สอนทำชาไทย Make my Thai Up the World organic Thai tea We're gonna start with the just iced tea black tea เป็นเมนูที่คอลแลบแหละแล้วลิซ่าก็มาถามว่าจริงๆแล้วมันทำประมาณไหนซึ่งของทั้งหมดก็คือเป็นของที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตของเขาแล้วก็อันนี้ก็ได้ลิซ่ามาเป็นคอลแลบด้วยเมนูนี้นะครับชาไทยคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างมันมานานแล้วทุกที่จริงไปไหนเขาก็ขายชาไทยกันทั้งนั้นเมนูไทยมันก็ต้องเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นซิกเนเจอร์ของประเทศเราก็ต้องทำออกมาเพราะมันเป็นซิกเนเจอร์ไม่ว่าแบรนด์อะไรก็ต้องทำพูดถึงแขกรับเชิญวันนี้โอ้โหเอาจริงแขกรับเชิญคนนี้ขอพูดก่อนว่าขอมาตั้งแต่ก่อนเปิดรายการตั้งแต่รู้ว่าจะมีรายการนี้เลยดีกว่าคือกูตื่นเต้นมาตั้งหลายอาทิตย์ละตั้งแต่รู้ว่าได้คิวเขามาสิ่งที่อยากคุยกับเขาวันนี้คืออยากรู้จักเขาในฐานะผู้ชายมนุษย์คนหนึ่งง่ายๆผู้ชายคนหนึ่งพ่อคนหนึ่งวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็เรียกว่านักธุรกิจคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทั่วไปอย่าไปมองเขาว่าเขาคืออดีตอะไรแบบเหมือนเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งจีบใครอยู่ก็ได้ก็อยากรู้สเปคผู้ชายคุยกันเปิดบ้านให้เขามานั่งคุยกับเราครับผมต้อนรับเลยไหมมาร์คขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับผมพี่ทิพย์พิธาสวัสดีครับดีใจเจอครับขอโทษเรื่องสีผมก่อนเพราะอาจจะดูไม่สุภาพนิดนึงเท่ดีพี่สัก30 ปีที่แล้วผมก็สีนี้เฮ้ย Green Day ดังนักร้องบาสเกตเคสบิลลี่โจเขาก็ย้อมสีนี้ใช่เหรอพี่สีนี้ตอนนั้นผมก็เลยย้อมประมาณนี้สีนี้เข้มกว่าของคุณหน่อยไอ้ Dreadlock เคยมี Dreadlock นี่มันยุคสมัย80 90คนดูรายการคุณเขาจะตามทันหรือเปล่าว่า Dreadlock ใครยิ้มตามผู้กำกับโปรดิวเซอร์ช่างกล้องนี่แสดงว่ารุ่นเดียวกับผมจริงๆอาจจะแก่กว่าด้วยครับโอเคเพราะฉะนั้นพี่ทิมสบายใจได้ค่อยชั่วจัดมาเลยครับคือรายการเราชื่อล้นฟีดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปิดฟีดกับน้องมาร์คไปแล้วอยากเห็นฟีดของพี่ว่าจริงๆอ่ะวันหนึ่งไลฟ์สไตล์พี่เสพอะไรมันโกหกกันไม่ได้มันโกหกกันไม่ได้อัลกอริทึมมันบอกอยู่ผมขอดูได้ป่ะเฮ้ยเดี๋ยวจะเล่าเหตุผลให้ฟังโอเคเฮ้ยเป็นเสื้อผ้าเหรอเป็นเสื้อผ้าหนังกีฬาอะไรพวกนี้เพราะว่าเตรียมกลับบอสตันแล้วปีนี้มันหนาวมากเฮ้ย 80%ของฟีดอ่ะ
เป็นเสื้อกันหนาว เพราะว่าเพิ่งไปเล่นสโนว์บอร์ดกลับมา ผมเห็นครับผมเห็นอยู่ สโนว์บอร์ดกลับมาแล้วก็เดี๋ยวไอ้กุมภานี้ต้องบินไปบอสตันแล้วเสื้อหนาวหาไม่เจอก็เลยเซิร์ชเยอะอะไรเยอะแล้วอัลกอริทึมนี่มันน่ากลัวมากเนอะกับเพื่อนๆผมก็ทำก็คือแบบตอนนี้จะคุยอะไรกันไหนมึงเอาฝีมึงมาดูสิแล้วก็จะเห็นว่าไปแอบส่องอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของพี่ทีมที่เห็นเมื่อกี้เวลาเราเลื่อนแบบ explorer ของเรานะมันจะแบบเราบอกสนใจกีฬาบางทีกีฬามันขึ้นแค่ช่อง2ช่อง3ช่องแล้วก็เป็นอย่างอื่น ใช่ แต่ของพี่ทีมคือเสื้อยาวประมาณ13 ช่องหมดเลยอ่ะ มีเสื้อแล้วก็มีสอนสโนว์บอร์ดก็คือบอกว่าดูเดี๋ยวนี้ไอ้พวกไอ้ฟีดพวกนี้มันจะมีฟีดสอนเล่นสโนว์บอร์ดว่าโอเคถ้าทริคอย่างนี้ต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้พอเราไปเสพมันมากๆคราวนี้มันเอามาส่งให้อยู่รุ่นวัยผมเนี่ย25 23เป็นต้นไปเนี่ยเขาเล่นกันแต่อินสตาแกรม เพราะนั้นในครั้งนี้เราเล่นแต่ Facebook ครับ อ๋อนั่นที่ไปกันใหญ่อันนั้น ก็จะอีกเจนหนึ่งเลย อันนี้ที่เบบี้บูมไปเลย นะ เพราะว่าตอนเลือกตั้งเนี่ยเวลาสื่อสารของตอนเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยเรารู้เลยว่า Instagram คือช่วงไหนถึงช่วงไหนTikTok คือช่วงไหนถึงช่วงไหน Facebook คือช่วงไหนช่วงไหน Twitter คือช่วงไหนถึงช่วงไหนเมสเซจมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่าไอ้เมสเซจแบบไหนที่แต่ละคนมันจะโดนยังไงแต่สำหรับคนรุ่นผมมันเล่นแต่ Instagram อะไร เหรอครับแต่ว่าเมื่อกี้เห็นพี่ทิมพูดเรื่องว่าต้องกลับบอสตัน ครับผม ที่กลับไปบอสตันนี่คือที่ตอนนี้คือเบสที่บอสตันเลยไหมครับ ครับตอนนี้หน้าที่หลักก็เป็น visiting fellows อยู่ที่นู่นเหมือนเป็นทรัพยากรให้กับมหาวิทยาลัย ครับ เป็นทรัพยากรให้กับนักเรียน เป็นทรัพยากรให้กับอาจารย์ บางทีเขาอาจารย์เขาสอนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองแล้วมันเป็นทฤษฎีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาไม่เคยลงเลือกตั้งจริงๆอะไรอย่างงี้เขาก็จะเอาเราก็จะเอาเหตุการณ์ในประเทศไทยต่างๆนานาไปช่วยอาจารย์เขาสอน เช่นช่วยเรื่องการบริหารคอร์รัปชันในแต่ละประเทศเขาก็จะมีตัวอย่างของอเมริกา มีทฤษฎีว่าคุณต้องทำแบบนั้นอย่างนี้ทำให้เกิดความโปร่งใสยังไงทำให้เกิดความรับผิดรับชอบยังไงอะไรอย่างนี้เราก็จะเอาเหตุการณ์ที่ตอนที่เราเป็นสสเนี่ยไปช่วยเขาสอนหรือบางทีก็จะมีนักเรียนหลายคนทั้งคนไทยคนอาเซียนคนญี่ปุ่นคนอเมริกาที่อยากจะลงเลือกตั้งสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เลยมาจะมีเป็นแบบ office hours เขาก็จะมาหาเราแล้วก็ขอคำแนะนำว่าบ้านเมืองเขาเป็นอย่างนี้เขาอยากจะลงเลือกตั้งบ้างต้องทำอะไรยังไงบ้างก็จะมีคนไทยอะไรทั้งหลาย ไอเหตุการณ์ที่พี่ทิมบอกว่าเราไปเอาเหตุการณ์ในบ้านเราไปยกตัวอย่างคืออยากรู้ว่าไอเหตุการณ์ในบ้านเราอ่ะมันช่วยอะไรเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาสนใจมากพอสมควรเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็จะใช้คำว่า against all odds เขาก็ไม่เคยนึกว่าจะมีพรรคการเมืองที่เพิ่งตั้งมาได้ 2-3 ปี แล้วก็คนที่ลงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครั้งแรกแล้วชนะ14ล้านเสียงชนะจากอันดับ2มา10ล้านเสียงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ต่างชาติให้ความสนใจประเด็นที่2ก็คือว่าประเทศไทยมันก็ยังเป็นประเทศในอาเซียนแล้วเราก็ยังเป็นใหญ่อันดับ2ด้วยความที่ไทยมันก็มีข้อดีมีของดีอยู่เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับอาหารเรื่องกับดารานักแสดงบุคลากรสำคัญในโลกบันเทิงเนี่ยคนฝรั่งเขาก็เคยมากรุงเทพทั้งนั้นเคยกินต้มยำกุ้งทั้งนั้นเคยฟังลิซ่าทั้งนั้นหลายคนเขาก็จะสามารถที่จะ relate ได้เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาไปที่ไหนก็ห้องเต็มตลอดรวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็มากมายพอสมควรก็เยอะพอสมควรใช่เขาสนใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตกลงทำไมชนะเลือกตั้งแล้วโดนแล้วตอนนี้ต้องมาคุณมาทำอะไรที่ฮาร์วาร์ดว่าเลยแนะนำตัวเองว่าโอเคผมชื่อพิธานะเป็นคนชนะเลือกตั้งปี 2023 เป็นอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและตอนนี้เป็นคนตัดสินทางการเมืองแค่พอพูดอย่างนี้เข้าไปในห้อง3คนนักเรียนมันก็แบบไม่เคยเจอไอ้3ประโยคนี้มันเรียงอยู่ในประโยคเดียวอ่ะมันก็คงอยากจะรับฟังต่อว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเริ่มอธิบายมายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่พี่ทีมสอนเนี่ยเด็กในห้องเนี่ยประมาณกี่คนมากสุดนี่น่าจะสักเวลาเขามากันก็ 400-500 คนน้อยสุดเวลาที่เป็นคลาสเล็กๆก็สัก30 คนขึ้นอยู่กับวิชาก็เหมือนเป็นอาจารย์แล้วก็อาทิตย์นึงก็ 3-4 ครั้งก็จะมีคนมาจะเรียกพี่ทีมว่าเป็นอาจารย์เลยใช่ไหมครับเป็นก็ยังเป็น fellow อยู่คือมันจะมีอาจารย์ 2-3 แบบคือเป็น lecturer หรือเป็น professor เป็นศาสตราจารย์อะไรพวกนี้แต่ของพี่นี่จะเป็นเหมือนกับ visiting fellow ก็คือเป็นทรัพยากรที่แวะมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยไม่ได้เป็น permanent แล้วก็ใครสนใจอะไรก็จะมาก็นี่ก็คือแต่ละคนประเทศโคลัมเบียบ้างจากฟิลิปปินส์บ้างจากอินเดียบ้างอะไรพวกนี้ตอนนี้คือแปลว่าพี่ก็จะเบสนิวแล้วก็ไปกลับเพราะว่าลูกสาวเขาอยู่ที่นี่ใช่ครับใช่ครับลูกสาว9 ขวบก็ยังเรียนอยู่ที่เมืองไทยคราวนี้ผมก็เลยต้องแบ่งเวลาระหว่างแบงคอกกับบอสตันกรุงเทพกับบอสตันแล้วก็พยายามทำธุระของตัวเองที่ปกติเขาทำกันภายในเดือนเนี่ยก็ทำให้เสร็จภายใน2 อาทิตย์
โอ้โห แล้วพี่ก็กลับมาเป็นพ่ออีก2 อาทิตย์พอพ่อกลับมาเนี่ยพ่อก็เป็นพ่อ full time ได้ตื่นเช้ามาก็ผ่านแกมมี่นี่แหละครับ ไปส่ง ปั่นจักรยาน ไปส่งลูกปั่นจักรยาน แล้วก็ตอนเย็นก็ไปรับก็จะได้ใกล้ชิดพ่อแบบลึกมากขึ้น ผมเคยเห็นคลิปของอาจารย์ชัดชาติ อ๋อครับ ที่เขาปั่นจักรยานริมคลองแล้วก็เจอพี่ไปรับลูกมา ครับ เออ ก็เนี่ยจากไอ้สุขุมวิท ริมคลองตรงนี้ใช่ไหมครับ 39สุขุมวิท31แล้วก็มา23มาประสานมิตรเนี่ยแหละ เพราะรถมันติด เพราะมันรถมันติด ประมาณกี่โลที่ปั่นไปกับรับส่งลูกอะ 7-8 นาทีผมว่า ไม่ ไม่ ไก ไก ล ล มาก เคยเดินได้ด้วยอะเวลาออกกำลังกายบางทีพี่ก็ อย่า พี่ ให้ ก็ ล อ อ อง กกำ เดิ ลั น งกาย วัน นะ นี้ ไม่ผมจะได้ไปลงพื้นที่ดูเพราะว่าผมจะได้รู้สึกว่าต้องแก้อะไร เพราะว่าชาติมีคู่แข่งแล้วเนี่ย พี่ทีมครับเดี๋ยวผมว่าผมอยากเรียกว่า ice breaking หน่อย ครับผม ผมมีคำถามที่เป็นถามไวตอบไว โอเค เป็นลิสต์ผมลิสต์คำถามมาเยอะมาก โอเค ถามไวตอบไวนะครับ บอกหนึ่งสีที่บ่งบอกความเป็นคุณครับ น้ำเงินครับ เพราะอะไรครับพี่ ก็มันเป็นสีที่พี่ชอบโดยไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุผล แล้วก็ใส่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย หัวเราะหนักสุดเลยล่าสุดเรื่องอะไรครับ เมื่อวานตอนไปกินข้าวกับลูกแล้วเขาเริ่มมีกระจกแต่งหน้าในห้องในรถอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรา เริ่ม เขา โต เขาโตเป็นสาว อ่า แล้วก็งงว่าเขาคืออยู่ดีก็แบบเริ่มเอามาประกอบอยู่ใน Instagram ไปดูได้ เริ่มมีไอ้เครื่องสำอางมีฉีดน้ำมัน เริ่มแต่งหน้าแล้วเริ่มแต่งหน้า 9 ข แล้ว วบก็เริ่ม เริ่มโตแล้ว ใกล้ เริ่มโตแล้ว วัยรุ่น สิ่งสุดท้ายที่ทำก่อนนอนครับ อ่านหนังสือครับ หนังสืออะไรพี่ทิมสามารถที่อ่าน เป็นนวนิยายญี่ปุ่นของบิบลิโอคนเขียนเดียวกันกับขนมปังเมื่อวานกับแกงกะหรี่อะไรพวกนี้สักอย่างเนี่ยคนอ่านหนังสือคงจะรู้ไม่รู้ ผมเป็นคนอ่านหนังสือแล้วง่วงครับผม อ๋อ แพ้ตัวอักษรมากเลยครับ ก็ ผมอ่าน แสดงว่าคำตอบเดียวกันก็คือว่าก่อนนอนอ่านหนังสือ อ๋อใช่อุ้ย 10 หน้าหลับแน่นอน คนดังหรือใครบนโลกใบนี้ครับที่อยากเป็นเพื่อนสนิทด้วยครับ จัสซินดาอาร์เดน ใครอะครับ นายกของนิวซีแลนด์ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ผมดู ผู้หญิง อันนี้ผมย้อนไป รู้ละ สัมภาษณ์พี่ทิมจะเป็นรูปพี่ทิมเซลฟี่เหมือนแบบตอนที่พี่ทิมอยู่นิวซีแลนด์ด้วย แล้วก็ได้แง่คิดในการแบบว่าเป็นเอานักการเมืองมาจากเขาด้วย ใช่ เสียน้ำตาล่าสุดเมื่อไหร่ครับ รายการพี่สรยุทธ์ อุ้ย เห็นพร้อมกันทั่วประเทศ อันนี้นี่มันทำให้ผมเห็นเลยนะว่า พิธีกรที่ถามเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง กับพิธีกรที่ถามเพื่อหาอารมณ์อะ ครับ ความเก่ามันต่างกันยังไง แตกต่างกัน คนหนึ่งหาแฟกต์กับอีกคนหนึ่งหาอิโมชันอ่ะ เออ คือไม่รู้แกถามอะไรเพราะแกเห็นนิดนึงแล้วคนไม่เห็นในห้องส่งอะแต่แกเห็นแล้ว แต่แกเห็นแล้วแกจี้ถูก แล้วแกจี้ผม อันนี้ บ่อน้ำตา ถือ แต ว่าเรา ก จนมุมเลยไหมพี่วันนั้น จนมุม ไปต่อ เจ ไม่ อ ได้เลย เจอความเก่าของแกแล้วเลยไปต่อไม่ได้ ครับผม เรื่องแปลกที่สุดที่เคยเจอ ตอนนี้ที่รู้สึกแปลกที่สุดก็คือขึ้นลิฟต์แกรมมี่มา ทำไม ไม่ พี่ คิดเพราะว่า 20 ปีก่อนหนั้นนี่เคยขึ้นมาก่อน อ่า น่าจะมาแคสงานที่นี่ เฮ้ย แล้วจำได้ว่าแคสพร้อมกับพี่ภูริตอนนั้นไปเที่ยวเป็นผับสมัยนู้นเลย ครั นะ บผม แล้วก็เที่ยวกันอยู่กลางคืน ครับ แล้วก็มีคนของแกรมมี่เนี่ยมา แล้วก็ ชวนไปแคส ชวนพี่กับพี่ลิคืนนั้นเป็นความลับที่อยู่ลึก แล้ว จนเรากำลังนึกว่าเฮ้ยว่ะเราเคยมาเล่นกีตาร์เพลงของพี่อิงอาชิตะกับพี่อมรินทร์สมัยตอนนั้นที่แกเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยอะมันมี วัน อะไร นี้เรามีกีตาร์มาด้วยนะ ไม่มีเรา แต่เขาดีดกีตาร์ร้องเพลงได้นะ ขั้นตอนต่อไปครับ ทะเลที่ไหนชอบที่สุดครับ ตอนนี้อยากไปเกาะมานอก อุ้ย เห็น ทำไมล่ะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็น private island ส่วน ใช่ ตัว ใช่ แล้วก็มีทั้งปีนเขาด้วย แล้วก็มีทั้งทะเลด้วยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเมษายนนี้ว่าจะพาลูกไปที่ระยองแล้วก็ข้ามเรือไป 40 นาทีก็ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าน้ำสวย ถ้าจะเป็นก็15 ดี ใช่ ขั้นตอนต่อไปครับ ถ้าเลือกได้อยากอยู่ในยุค 1910 ถึงตอนเนี้ยให้เลือกเลยครับ อยากอยู่ยุคไหน อยู่ตอนนี้ที่ปัจจุบัน ทำไมฮะ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุด ไอ้พวกจมอยู่กับอดีต ผมเด็กซิ่งอิงธรรมะอยู่ นี่ กับปัจจุบันศาสนาพุทธ อยู่กับปัจจุบัน ใช่คือไปคิดถึงอดีตมันก็ไปย้อนกลับไปไม่ได้อยู่ดีแต่ว่าที่มันนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันที่เป็นปีของมันอยู่ตอน แต่อนาคตมันก็ควบคุมไม่ได้ ถูกต้องโอ้โหนี่เด็กซิ่งอิงธรรมะอีกหนึ่ง ครับผมไม่งั้นผมชอบอยู่แล้วเรื่องธรรมะนี่กีฬาที่ชอบครับพี่ทิม โยคะปีนเขาแล้วก็สควอชครับที่เล่นสควอชเยอะครับ ปีนเขาด้วยครับ ครับบ้านอยู่ข้างๆที่ปีนเขาตรง Racket สุขุมวิท49ใช่ โอเคครับ ไปง่ายไปสะดวกแล้วก็ เดี๋ยว ไม่ต้องมีมันปิดดึกสุด เมนูอาหารที่ชอบครับ ซอยจุ จริงเหรอพี่ จุดิบเลย จุ มี ดิบ ร้านประจำที่ จุ ชอบไป ดิบ นะ แล้วก็ลาบเพิ่งไปเชียงใหม่อะไรมา ครับ ก็
ก็มีเขาก็จะมีทั้งลาบควายลาบหมูลาบไก่ สายอีสอ่ะคือเป็นคนอีสแซ่บ ถ้ากินซอย คือชอบกินอาหาร จู อ ได้ก็ ร่อย คือสุด พี่อะฟอลร้านอาหารเยอะมาก อ๋อครับครับ ผมอยากรู้ว่าเทสอาหารของพี่เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย เมื่อคืนเพิ่งไปกินร้านสอนมาที่มิชลินส มิช ตา ลิน ร์ 3 ดาว 3 ดาว ครับ นั่นนะ เป็นไงพี่ ก็มันทั้งไม่คุ้นเคยแล้วก็คุ้นเคยในอย่างเดียวกันก็คือว่าเราชอบกินอาหารใต้อยู่แล้ว เราชอบกินข้าวยำเราชอบกินอาหารทะเล เราชอบกินรสชาติเผ็ดๆเป็นพริกอะไรของเขาแล้วแต่ว่ามันผ่านความคิดสร้างสรรค์มากมายจนกระทั่งมันออกมาเป็นอะไรที่เรานึกไม่ถึง ฟิวชั่น คือถ้าบอกเราก็ดูด้วยตาแล้วเราไม่รู้มันคืออะไรแต่พอมันเข้าปากไปแล้วเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรที่เราเคยคุ้นเคยมาอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ทีมชอบอาหารไทยเป็นหลัก ได้หมด แต่ว่าเพิ่งไปมาเมื่อคืนนี้ก็เลยยังนึกถึงอยู่ ถ้าในชีวิตเนี้ยต้องให้กินสัก ต้องไปให้ได้ ก็ถ้ากินมื้อสุดท้ายก่อนตายก็ยังคิดถึงแซลนะแซลสุขุมวิท49 จริงเหรอพี่ เอางี้ก็คือตอนที่เรียนหนังสืออยู่อเมริกาสัก 3-4 ปีเนี่ยพอผมบินกลับมาปุ๊บผมวิ่งเข้าแซล เข้าแซล ก่อนกลับ ก่อนเลย บ้านอาแปะที่อยู่ที่ร้านอะ ครับ ที่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว ครับ แกเป็น แต่เหลือจะแม่อยู่ แล้วแม่เขาก็ยังเป็นคนพิสูจน์ได้ว่าพิธาเนี่ยกลับมาจากอเมริกาไม่เข้าบ้านอะ ตรงเข้าไปแซวก่อนเลย แล้วก็เรากลับมาตี 4 ตี 5อะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็ร้านเขาเปิดตอนเช้าปุ๊บเราก็ไป อะไรคือแบบจุดเด่นของร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมูสับธรรมดานั่นแหละ น้ำใส แต่ว่าน้ำใสแปะบอกว่าไอ้เวลาทำน้ำซุปห้ามใส่ซีอิ๊วจะใส่แต่เกลือ คลาสสิกสุดต้อง49เท่านั้น ต้องสีกาต้องดูใช่ อ่ะทีนี้พูดเรื่องอาหารไปแล้ว เมื่อกี้ที่จะเกริ่นก็คือพี่ทีมอะเป็นคนตอนที่เดินเข้ามานะตอนที่เดินเข้ามาพูดก่อน ใส่เสื้อเมทัลลิก้ามา อ๋อเหรอ ใส่เสื้อวงมานะครับเขาคือเห็นเนียมๆเนี่ยเขาคือชาวร็อก ของแท้เลยแหละ ของแท้ ยุค 90 80 ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเทสดนตรีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เหมือนกันผมมีลิสต์มา ที่สุดในดวงใจ วงร็อก ผมมีลิสต์มาให้เลือก ผมเชื่อว่าพี่อะฟังมาเยอะสองวงแรก ระหว่าง Linkin Park กับ Foo Fighter ครับ โอ้โหฟูไฟเตอร์ Foo Fighter หรือ Nirvana ครับ โนวาน่า Nirvana Metallica ครับ โอเมทัลลิกา Metallica Iron Maiden ครับ เมทัลลิกา Metallica Queen ครับ เมทัลลิกา Metallica AC/DC ครับ เมทัลลิกา Metallica หรือว่า Black Sabbath ครับ เมทัลลิกา โอ้โห Metallica ตอบเร็วด้วยนะ Aerosmith เมทัลลิกา โอ้โห Metallica Oasis ครับ เมทัลลิกา Metallica The Strokes เมทัลลิกา Metallica กับ Nickelback ครับ เมทัลลิกา Metallica Radiohead โอ้นี่ไงผมนึกอยู่แล้วถ้าเกิดคุณพูดอย่างนี้ที่ผมคิดตั้งแต่คุณพูดถึงตั้งแต่ฟูไฟเตอร์แล้วเนี่ย Metallica Radiohead ครับโอ้โห โอเคคอมพิวเตอร์อะของ Radiohead Radiohead เอ้ย Radiohead กับ Rage Against the Machine ครับ โอ้โหตาย Killing in the Name ครับ Rage the Machine Rage Against the Machine นี่ อีพีนี้นะครับ นี่รอเขาเล่นคอนเสิร์ตพร้อมกันอยู่ เห็นว่า Radiohead จะออกทัวร์ปีนี้หรือปีหน้า อ๋อเหรอ ใช่ครับ ไม่ใช่ทอมยอร์กคนเดียว ไม่ครับแปลว่าลูกก็ฟังล็อกเหมือนกันไหมครับ ไม่เลย เขาไม่ฟังของเราเลย พอปุ๊บเขาเอามือถือแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนไปฟังของเขาเลย ลูกพี่พิมอย่างพี่พิมอย่างเงี้ยครับ ฟังอะไรบ้าง แน่นอนก็คือพวกโรซี่พวกBlackpink ใช่ไหม ครับ ถ้าเป็นคนไทยเขาน่าจะฟังสายตาหลอกกันไม่ได้นะ อิง อเรนทองก็พวกเพลงดิสนีย์ทั้งหลาย อ่า ดิสนีย์ Beauty and the Beast ไอ้ Moana 2อะไรทั้งหลายเลย พี่ทิมเป็นคนฟังเพลงบ่อย มีบาร์ไหนไหมครับ ที่เลือกที่จะไปนั่งฟังเพลงดี Alone Together ๆแปลลงทูเกเตอร์ Alone Together Jazz ก็คือเราผับที่ดีคือผับที่อยู่ใกล้บ้านที่เราไม่ต้องเมาแล้วครับที่แบบเดินทางง่ายแล้วก็ไม่ต้องดึกมากเกรงใจคนขับรถที่เขาต้องรอนานอะไรเงี้ย อยากรู้เลยว่าเวลาพี่ทีมไปสถานบันเทิงแล้วเนี่ย อะไรคือพอยต์หลักในการแบบเข้าไปอ่ะหมายถึงว่าผ่อนคลายหรือฟังเพลงหรือชอบดื่มหรือแบบว่าชอบพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เจอเพื่อนครับบางทีเพื่อนๆมารวมกันแล้วก็ฟังเพลงด้วยแล้วก็พูดคุยกันด้วยเพราะว่าตอนเป็นสสอะไรนี้มันก็ไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกับเพื่อนฝูงแล้วพวกเพื่อนผมพวกนี้ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวมีลูกกันอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีจะได้เจอกันทีนานๆทีจะมีใบอนุญาตออกจากบ้านกันแต่ละคนเลย พี่ทิมที่ถือว่าซ่าเลยไหมสมัยวัยรุ่นเพราะว่าตั้งแต่เปิดรายการมาพี่ทิมพูดเรื่องบาร์เยอะมาก ร้านก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นคลับหรืออะไรแปลว่าสมัยก่อนนี้ก็กลางๆกับกลางไม่ได้โหดร้ายขนาดแบบ ถือว่าในกลุ่ม ทุก เนี่ย ต้องทุกวันอะไรอ ใน ย่างงี้ กลุ่มเนี่ยถือว่า ตัวท็อปไหมอ่ะ ตัวท็อปไหม ไม่ท็อปมีแสบซวงอารวาสเยอะกว่านี้เยอะ มีฉายาไหมที่เพื่อนเรียกพี่ทีม มีเรียกไอ้ติ๋ม
ทีมแบบติ๋มตอนนั้นเพลง Modern Dog ดังเพลงติ๋มแล้วเพลงไออัลบั้มนั้น Modern Dog เขาจะเป็นชื่อเพลงเขาจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยประมาณนี้มั้ง แฟชั่นครับเมื่อกี้เราเห็นฟีดของพี่ดิม ครับ อยากรู้ว่าแฟชั่นสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นวัยรุ่น ครับ แต่งตัวแบบสบายๆแต่พอเข้ามาทำงานการเมืองอะแฟชั่นการแต่งตัวของพี่เปลี่ยนไปไหมครับเรียบร้อยขึ้นไหมหรือว่าจริงๆเรายังสามารถไม่นะสร้าง มันก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยชอบก็คือสะสมพวกเสื้อกากเพชรเสื้อวงอะไรพวกนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ที่จตุจักร แต่เป็นโซนมือสอง แต่เป็นโซนมือสอง ครับ แบบว่ามาจากพี่น้องภาคใต้มียีนมีเสื้อ ครับ ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะสะสมเยอะ แต่ว่าตอนนั้นก็ถึงเวลามันก็ต้องทำงานแล้วก็เป็นพนักงานเอกชนแล้วมันก็ต้องใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็ยังแบบว่าไทเส้นเดิมอะไรก็ยังใช้อยู่ไม่ค่อยได้ซื้อใหม่มากก็แต่งตัวอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เนี่ยเวลาจัดชุดคือมีคนเตรียมชุดให้ไหมครับหรือว่าพี่ทีมเป็นคนเตรียมเองหรือว่าถ้าเตรียมเองเนี่ยคือเตรียมทั้งอาทิตย์เลยไหมเขาเรียกติ๊กต็อกเกอร์หลายคนอ่ะเอาพี่ทีมเป็นแบบว่าพูดถึงแฟชั่นเลยนะในแต่ละวันที่ไปออกแบบหาเสียงหรืออะไรเงี้ย เวลาเดินทางบางทีก็แม่บ้านก็เป็นคนเลือกชุดให้แต่ว่าพวกสำคัญอย่างเช่นพวกเนคไทอะไรเงี้ยก็มีผมบ้างมีพี่พิมพ์บ้างอะไรเงี้ย จะมีมุมไหนไหมของการ แฟชั่นของพี่ที่รู้สึกว่าคนคาดไม่ถึงว่าพี่จะมาแนวนี้ด้วย คือผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนแฟชั่นจ๋านะจะมีเซอร์ไพรส์เรื่องแบบเสื้อวงเสื้ออะไรอย่างนี้แล้วก็มีฤดูร้อนเสื้อเนี่ยคือของพี่ต้า Paradox จะส่งมาให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเสื้ออิงวอรินทอยก็อิงส่งมาให้เสื้อค็อกเทลก็ค็อกเทลส่งมาให้เสื้อไหมไทยก็ไหมไทยส่งมาให้อะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะมีพวกปอยฝ้ายพวกไหมไทยเขามีกลุ่มคนทำเสื้อแล้วเขาก็ไปเรียนแบบโลโก้ของ Pink Floyd ปอยฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยพอเราใส่ก็กลายเป็นเรื่องล้นปีกขึ้นมา ให้เป็นเราไวรัล ก็ มา ไม่ได้คิดอะไรเลยเราก็แค่ชอบเพราะว่าเรามีเสื้อPink Floyd ที่เราใส่ประจำพอคนเห็นทำอย่างนี้นี่มันก็มีความ ก็เป็นเสื้อ parody ไป มีความตลกไว้มีเสื้อ parody ไปแล้วก็ใส่ก็แค่นั้นแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์หรืออะไรกัน อย่างเมื่อกี้พูดเรื่องแฟชั่นทั่วไป ครับ แต่ผมอยากรู้ว่าพี่เลือกสีมงคลบ้างไหมพี่เสื้อสีมงคล ไม่ลบหลู่นะไม่ลบหลู่เลย แต่ว่าไม่ได้เชื่อ ไม่เคยเลยแปลว่าเรื่องมูนี่ไม่เอาเลย ก็ไม่ลบหลู่ไม่ได้เชื่อแบบว่าก่อนจะทำอะไรต้องตัดสินใจอะไรอย่างก็คือเอาเลิกสะดวกเป็นส่วน ที่สะดวกเรา คือเวลาไปไหนใครให้ไหว้หรือใครแนะนำอะไรมาเราก็อธิษฐานจริงๆแล้วก็ขอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยสำเร็จ ซีเรียสเลยไม่ได้ against มา ไม่ได้ against เลย แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว่าจะต้อง เป็นส่วนหนึ่ง พี่ผมอยากสัมภาษณ์พี่ทีมเรื่องแบบความเป็นแบบมนุษย์ผมชอบอ่ะผมอยากรู้ว่าพี่ทีมพิธาคือยังไงสมมติผมนะอยู่ตรงเนี้ยผมออกอีเวนต์นี่นั่นอะไรเงี้ยเจอคนเยอะมากเหมือนพี่ทีมออกหาเสียงก็เจอคนเยอะมาก สมมุติว่าผมขึ้นแล้วนะอีเวนต์เจอแฟนคลับแล้วแต่ผมคันก้นอย่างเงี้ย เอาจริงเหรอเดี๋ยวนี้รายการปี 2025 ไม่เคยเลยหรือบางทีพี่ทำไปพี่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีบ้าง เคยเจอเหตุการณ์ที่มันแบบแย่แล้วอ่ะ โอ้ประจำแบบว่าพูดชื่อผิดจังหวัด อุดรอุบล มันก็จะมีวิธีแก้ว่าแบบเราก็แกล้ง เล่นตลก ไปเลยว่าก็เนี่ยดูอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่ากลัวจะหลับก็เลยลองถามดูบางทีพูดอยู่ไม่ดับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเราอาจจะสงสัยไฟแรงเกินไปนะไฟเลยดับเลยอะไรอย่างเงี้ยทำให้ไมมันเสียมันก็มีเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่เป็น performer อย่างพวกเรามันต้องเจอใช่ป่ะเพราะมันมีอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติอย่าไปตกใจกับมันแล้วก็แก้ไขได้คนเป็น performer ต้องโดนทุกคน อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ผมอยากรู้เหมือนกันตอนนี้สถานะหัวใจเป็นยังไงบ้างครับ โสด เลย โสดสนิทติดสายหน้าเลย ไม่มีเลย ลูกสาวไม่ยอมเลยอ่ะ จริงเหรอพี่ บอก100%ต้องของเขาคนเดียวอะไรเงี้ยเมื่อคืนก็เพิ่งคุยไปกินข้าวกันหลายๆคนแล้วก็มีผู้หญิงด้วยมีอะไรด้วยเขาก็ถามว่าแอบชอบเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีก็คือได้อยู่กับหนูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าจะเป็นซิงเกิลแดดไปเรื่อยๆเลย คือไม่ได้ปฏิเสธความรักนะพร้อมที่จะรับถ้าเกิดมันมีคนที่เข้าใจไม่ได้เคยคิดที่จะปฏิเสธเลยเพียงแต่ที่ผ่านมามันไม่ใช่แล้วก็ช่วงนี้ก็คงอยากจะโฟกัสในการเป็นพ่อที่ดีก่อนแล้วตอนนี้พวกเขา8-9 ขวบเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าโรแมนต์คืออะไรความรักคืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็หวงจักตอนแรกๆก็คิดว่าเขาคงคิดในใจหรืออะไรแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบพูดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วอ่ะเขาเริ่มถามแล้วว่าแบบว่าพ่อจะมีแฟนใหม่ไหมอะไรใหม่แล้วเขาพูดแบบ explicitly เลยนะตอนนี้ผมก็เลยยังงงอยู่ว่ามันเป็นขนาดนี้เลย อยากรู้สเปค นี่ เข้าเลยสเปคพี่ทีมเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแบบตายตัวขนาดนั้นแล้วนะผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นรูปร่างหน้าตาแล้วมันกลายเป็นว่าคุยกันแล้วเคมีมันตรงกันซึ่งก็ไม่ได้เจอคนที่ตรงสเปคมานานมากแล้ว
ก็พอมีคนเข้ามาบ้างมีคนคุยมีคนที่เข้ามาสนิทบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคุยกันแล้วมันจูนกันไม่ติดเหมือนตอนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะมาคุยวันเนี้ยครับ ผมได้ทำการรีเสิร์ชเห็นว่าพี่มีการฟอลเพื่อนผมคนหนึ่งเหมือนกัน โอ้ชื่อแล้วชื่อ คือผมอะเข้าไปนั่งดู แล้วผมก็พี่ฟอร์มันอยู่ด้วย ผมไม่พูดแต่ผมจะเปิด เปิดให้พี่ดูคนเดียวใช่ป่ะไม่รู้จักเลยวะ อ้าวสงสัยมือลั่น ไม่ควรเลย อยู่แล้ว แต่คุณทำให้ผมรู้สึกนะจริง ๆ มันมีคนที่ ทำให้เรา ผมเขินอยู่เหมือนกันนะ อ่า แต่เมื่อกี้ในหัวชื่อขึ้นมาถ้าเกิดเขาเปิดมาแล้วเกิดมันใช่ขึ้นมากูจะทำหน้ายังไงดีวะชื่ออยู่ไงแต่จบแล้วก็คือไม่มีแล้ว ใครนะ ไม่บอก อันนี้ผมขอ แล้วผมก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่พอคุณทำอย่างนั้นแล้วผมก็เฮ้ยมันมี ขออ้อมไปดูแล้วพี่เปิดได้ไหม ไม่ได้ เขาไม่อยากบอกเป็นความ ไม่มี ลับ ไม่มีแค่พูดไปให้รายการมันสนุกไปอย่างนั้น อยากรู้ว่า เขามีเสน่ห์ตรงไหนครับ ชอบที่งานแสดงเขาอะคือดูหนังดูละครที่เขาแสดงแล้วเขารู้สึกเก่งแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่เขาสามารถที่จะเข้าบทได้ดีขนาดนี้ในยุคใหม่นะไม่ใช่เป็นยุคสมัยที่เป็นที่ผมโตมาด้วยนั่นแหละตอนนี้ทุกคนไปไล่ดูว่าไอจี ตอนเนี้ย ไม่รีบอันฟอร์กัน ผมว่าผมรู้ เป็นนักแสดงที่เราดูเขาแสดงแล้วเราชอบ แล้วก็รู้ว่าเขามีชอบในเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีมากกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะจริงๆนะพี่พิมมันก็แค่แบบผู้ชายชอบนักแสดงคนหนึ่งแค่นั้นเองมันไม่ได้มีแบบความว่าต้องการ เขาเป็นสาย ไม่ได้ต้องการ entertainment จะเป็น relationship ด้วยกันหรืออะไรอย่าง แต่ นั้นซะ พี่ หน่อ อย ย่างเดียวเลย พี่บอกผมอยากรู้ ผมบอกคุณคนเดียวเลย เฮ้ย ผมยังไม่บอกใคร ทำไมคุณได้สิทธิ์นั้น อย่าให้เรื่องไปถึงหูลูกผมเป็นเพราะ เดี๋ยวตัดเมื่อกี้ออก พี่จิมไม่เคยชอบใครครับ เราพูดเรื่องสนุกกันมาเยอะละ ทีนี้อยากรู้เรื่องซีเรียสบ้าง ผมอยากรู้มุมมองความคิดพี่ในแต่ละเรื่องหลายมุมมองครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำแท้ง ผมอยากรู้เรื่องนี้ว่า พี่คิดเห็นยังไงกับการทำแท้ง คือคนที่จะมีความสามารถในการแสดงออกเรื่องนี้คือผู้หญิง คือคนที่คิดเรื่องว่ากฎหมายว่าทำแท้งได้ไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วก็คือมันจะแบ่งเป็น trimester นะอายุ0 ถึง 12 อาทิตย์หลังจากนั้นต้องไปหาหมอก่อนนั้นทำได้เลย แล้วก็มีเรื่องที่ถกเถียงกันในประเทศไทย ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มันถกเถียงกันรวมถึงเวลาพูดเรื่องนี้ในสภาเนี่ยมันกลับกลายเป็นผู้ชายมาตัดสินกันแต่ว่าทั้งที่จริงๆแล้วมันควรที่จะเป็นการตัดสินใจหรือว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรที่จะมีโอกาสที่จะพูดเรื่องนี้ได้มากกว่าซึ่งตอนที่เป็นอดีตพรรคก้าวไกลแล้วก็มีนโยบายนี้ว่าให้ทำแท้งปลอดภัยเพื่อที่จะให้มีทางเลือกแล้วก็พวกที่ทำเถื่อนอะไรพวกนี้มันจะได้หายไปแล้วก็ให้ผู้หญิงก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าอะไรเป็นอะไรโดยที่มันสำคัญก็คือว่า12 อาทิตย์แรกต้องให้ปลอดภัยมากกว่านี้แล้วก็มีกระบวนการที่ช่วยให้ไม่ต้องอายหรือไม่ต้องกังวลอะไรมากไปกว่านี้พอ 12 ถึง 20 นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องมีคุณหมอให้ความเห็นเพื่อที่จะส่งต่ออะไรต่างๆนั้นมันก็จะแบ่งค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่อย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า conversation แบบนี้คนที่ควรจะพูดมากมันควรที่จะเป็น ผู้หญิง ที่ได้มีโอกาสได้ออกมาพูดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ต่อต้านก็ดีอะไรส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายหมดเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็น pro choice และ choice นั้นมันเป็นควรที่จะเป็นของผู้หญิงมากกว่า ทำไมพี่ถึงคิดว่าส่วนมากมันถึงเป็นผู้ชายที่พูดเรื่องนี้มากกว่าผู้หญิงที่ออกมาพูดเอง มันก็อาจจะเป็นเรื่องของที่สัดส่วนของนักการเมืองก็ผู้ชายเยอะ ผู้ชายมากกว่า ผู้ชายที่อายุมากหน่อยก็อาจจะมีความคิดที่คอนเซอร์เวทีฟหน่อยที่อนุรักษ์นิยมหน่อยที่ไม่อยากเห็นภาพอาจจะเป็นความเชื่อศาสนาหนึ่ง ครับ อันที่สองก็จะไปอนุมานเอาบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวท้องก่อนแต่งเยอะเพราะเราอนุญาตให้มันเป็นอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยหรือบางทีก็จะไปบอกว่าอนุญาตเฉพาะที่มันข่มขืนเท่านั้นหรืออะไรเท่านั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคนที่มันควรที่จะพูดคุยเรื่องนี้ว่ามันโอเคหรือไม่โอเคคือคนที่เขาจะต้อง go through กับไอ้กระบวนการแบบนี้ซึ่งก็คือผู้หญิงก็คือควรที่จะอนุญาตให้ผู้หญิงมีsafe space ในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มากขึ้นแต่ว่าที่อยู่ในสภาเนี่ยเวลาที่คนที่มันออกมาต่อต้านออกที่มาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายทั้งนั้นเลยอะไรอย่างนี้ นี่แปลว่า free speech ของความเป็นผู้หญิงเนี่ย
ถือว่าน้อยอยู่ไหมครับ ก็มีในระดับหนึ่งมันขึ้นอยู่ว่าคุณเทียบกับอะไรถ้าเกิดเทียบอย่างแบบตะวันออกกลางหรืออะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่ถ้าเกิดเทียบกับประเทศสแกนดิเนเวียหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะน้อยอยู่ถึงจุดที่ต้องหาจุดสมดุลระหว่าง free speech กับ hate speech ถ้าจะเห็นได้ว่ามันมีความต่างขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มันมีอะไรที่มันเป็นออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยมันต้องเริ่มดูแล้วว่าความตั้งใจในการที่จะพูดแบบนี้คือต้องการที่จะให้เกิดความหลากหลาย หรือต้องการที่จะให้เกิดความรุนแรงให้เกิดอันตรายกับคนอื่นอะไรพวกนี้มันก็มีเยอะมากขึ้นแล้วก็มันเกิดขึ้นมาเป็นกระบวนการผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของคนทั่วไปที่จะหาว่าไอ้จุดสมดุลว่าอนุญาตให้มีการพูดอย่างเสรี นั่นแปลว่า free speech มันมี limitation ของมันถูกไหม แน่นอนถึงมันมี limitation ที่สังคมจะต้องร่วมกันคิดแต่ถ้าเกิดมันเกิน free speech ขึ้นไปด้วยใครตัดสินก็แล้วแต่มันก็ควรที่จะได้รับโทษที่มันได้สัดส่วนกันกับสิ่งที่มันเกินไป ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรียกว่าโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มต่างๆ เรื่องราวของคอนเทนต์แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ ปัจจุบันที่มันยังไม่มีกฎหมายเพื่อว่าจำกัดคอนเทนต์ต่างๆคิดเห็นยังไงกับสื่อทุกวันนี้ผมคิดว่าไอ้พวกนี้สิ่งที่สำคัญคือตัวอัลกอริทึมคือแน่นอนว่าเราก็ต้องการมีเทคโนโลยีใหม่ๆมี free speech มี freedom ในการที่จะสื่อสารข้อมูลอะไรใหม่ๆแต่บางทีแล้วเนี่ยเราไม่รู้อัลกอริทึมมันเป็นอะไรคือพอเราดูเสพอะไรซ้ำๆเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราดูจนกระทั่งเราคิดไปแบบนี้ชอบแต่แบบนี้ทำแต่แบบนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ดูอีกแบบนึงก็จะไปอีกแบบนึงมันก็ทำให้คนเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมร่วมกันได้ก็อัลกอริทึม transparency หรือความโปร่งใสในอัลกอริทึมที่ควรที่จะให้คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้เนี่ยพี่ว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็จะผลักคนออกไปเรื่อยๆสองฝั่งเรื่อยๆเริ่มมีการคิดแล้วว่าเด็กอายุต่ำกว่าเท่านี้ควรจะใช้จำกัดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าช่องทางต่างๆตรงนี้ก็น่าสนใจว่าน่าจะผลักดันเหมือนกันเพราะว่าบางทีมันก็เหมือนกับแทบจะเอาวัยเด็กโดนขโมยไปอยู่ในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ชักจะมากเกินไปแต่พี่ว่าก็น่าจะเป็นขั้นเป็นตอนอาจจะเป็นแค่อัลกอริทึม transparency แต่ว่าถ้าเป็นอย่างออสเตรเลียนี่เขาก็แบนเลยก็อาจจะมากเกินไปก็อาจจะค่อยๆเป็นสเต็ปดูว่าเราจะควบคุมอันนี้ยังไงได้บ้างพี่นี่ผมอยากรู้อีกเรื่องหนึ่งมันมีซีรีส์ล่าสุดที่ออกมาชื่อการุญยฆาตพี่มีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นการุญยฆาตเคยเป็นนโยบายของเราสมัยก้าวไกลครับก็คือมีนโยบายที่ชื่อว่าตายดีก็คิดว่าเราควรที่จะมีศักดิ์ศรีหรือว่ามีสิทธิในการที่จะเลือกในการที่จะให้ตอนจบของชีวิตเราเป็นอย่างไงแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการควบคุมเล็กน้อยในต่างประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์อย่างลักเซมเบิร์กอะไรก็มีไปแล้วก็คือต้องเป็นโรคร้ายที่ไม่สามารถที่จะหาวิธีอื่นได้แล้วได้รับใบอนุญาตจากจิตแพทย์แล้วว่ามี conscious 100%แล้วก็วิธีการก็จะจำกัดมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบจากขาวไปดำแล้วแบบใครก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เกินไปที่แบบว่ามันไม่สามารถที่จะมีชีวิตต่อไปได้เพราะยังไงก็รักษาไม่หายหรือว่าอยากจะรู้สึกว่าอยากจะตายอย่างมีศักดิ์ศรีมีกระบวนการคนที่ทำเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะเรื่อง palliative care แล้วก็เรื่องการุณฆาตคือว่ามีคนศึกษานโยบายจากต่างประเทศแล้วก็ดูข้อดีข้อเสียมาโดยเฉพาะมีเป็นทีมงานในสาธารณสุขทีมสาธารณสุขที่ทำอยู่ครับพี่ทิมครับพี่ทิมเคยได้มีโอกาสผ่านตากับซีรีส์วายต่างๆบ้างไหมนิดหน่อยไม่มากแล้วก็มีคนให้หนังสือมาก็อ่านนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้คนที่เป็นอดีตสสตั้งแต่อนาคตใหม่ตอนนี้เป็นผู้กำกับซีรีส์วายอยู่จริงเหรอครับคุณกอล์ฟธันวารินเล่าถึงสถานการณ์ว่าศักยภาพมันมากขนาดไหนแล้วก็ยังมีความท้าทายอะไรบ้างเพราะว่าคิดว่ามันเป็นอะไรที่กลายเป็นทีเวฟระดับหนึ่งที่ได้รับการตอบรับแล้วก็มีความเป็นไทยสูงแล้วก็เป็นตัวตนของพวกเราจริงๆมีความ authenticity ในนั่นจริงๆแล้วก็คิดว่าเป็นอะไรที่ควรที่จะได้รับการผลักดันพอสมควรแต่ซอฟต์พาวเวอร์พี่ก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับ43 สอเสือมันอยู่ที่1มีเสรีภาพในการแสดงออก2มีสวัสดิการนักแสดงและคนในวงการบันเทิง3ก็คือมีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องจากภาครัฐมันก็จะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์นี่มันไม่ใช่เป็นแค่ไวรัลแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีความต่อเนื่องแต่ด้วยความที่เคยมีประสบการณ์ในวงการหรืออยู่ใกล้ชิดคนพวกนี้มันก็จะรู้สึกว่าแบบว่าพอไม่มีเสรีภาพในการแสดงออก 100% ทำเพลงขึ้นมาหรือทำหนังขึ้นมาหรืออย่างตัวพี่กอล์ฟเองทำ Insect in the Backyard ขึ้นมาโดนแบนพี่ชาติพงษ์ทำหนังขึ้นมาไปได้รางวัลเมืองนอกแต่ว่าในไทยไม่ได้ดูในเมืองไทยไม่ได้ดูอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้มีกรอบพอมันมีกรอบปุ๊บมันก็ได้ทำในหนังที่มันระดับโลกได้ยากมันก็ต้องขยายกรอบไปเรื่อยๆแล้วก็สวัสดิการมันก็แบบมันไม่สามารถที่จะเป็นอาชีพตลอดไปได้ผมจำได้มีใครพูดกับผมนะ
บอกว่าเขาอยากอยู่ในวงการนี้เพราะว่าเขาอยากจะเป็นนักแสดงเขาไม่ได้อยากเป็นดาราเขาไม่อยากออกอีเวนต์เขาไม่ได้แต่ว่าเขาอยากจะแบบตีบทให้แตกแล้วก็เล่นหนังตลอดเวลาแต่เขาอยากจะทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้เขาดูแลตัวเองได้ตลอดชีวิตถ้าแสดงหนังเรื่องไหนยังมีแบบการดูแลอย่างเต็มที่มีสวัสดิการอย่างเต็มที่มีลิขสิทธิ์ที่กลายเป็นเหมือนกับเงินปันผลให้เขาตลอดชีวิตแล้วทำให้เขาสามารถที่จะ pursue career แบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างที่เกาหลีเนี่ยพอเป็นนักแสดงหรือเป็นช่างกล้องหรือเป็นช่างภาพหรือเป็นคนเขียนบทเป็นโปรดิวเซอร์อะไรพวกนี้มันจะมี certificate อยู่ไอ้ตรงเนี้ยเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาไปตึงแบงค์ได้อะกลายเป็นทรัพย์สินความสามารถของคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปตึงธนาคารเข้าตึงกับรัฐบาลแล้วก็มีเงินหมุนมาตลอดเวลามีอะไรตลอดเวลามันก็จะรู้สึกได้ก่อนฟรีแลนซ์หรือคุณเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าถึงแหล่งทุนแหล่งรายได้ตลอดเวลาคราวนี้เขาก็ไม่ต้องกังวลแล้วเขาก็ไม่ต้องทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากทำคราวนี้เขาก็จะอยากจะเป็น country music อยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักร้องเรกเก้อะไรเขาก็สามารถที่จะแบบมีเดินทางใน career เขาได้แล้วก็มีสวัสดิการที่ดูแลเพียงพอไม่ต้องเป็นศิลปินไส้แห้งเหมือนอย่างที่บ้านเราชอบพูดถึงอะไรประมาณนี้ใช่ครับเรื่องเมื่อกี้จะถามคือคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่อง gender fluid กับ gender identity ที่สมมติว่าชายเปลี่ยนเป็นหญิงได้เป็นนางได้หรืออะไรก็แล้วเปลี่ยน pronoun ในบัตรประชาชนสั้นๆเลยก็คือคนก็คือคนครับจบแค่นั้นคนก็คือคนเหมือนกันแล้วเวลาเราจะวัดคุณค่าของคนในสังคมมันไม่ควรที่อยู่ที่เพศหรือคำนำหน้าไม่ควรจะอยู่ที่เพศมันอยู่ที่ contribution ที่เรามีกับงานที่เราทำหรือว่าสังคมที่เราอยู่มากกว่าผมก็คิดว่าเป็นจุดแข็งของประเทศไทยตั้งแต่มีสมรสเท่าเทียมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นก้าวที่สำคัญที่มันเป็นการยอมรับซึ่งเป็นประเทศต้นๆของเอเชียในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่ส่งเสริมอย่างซีรีส์ Y อย่างเวลาจัดเฟสติวัลจัดอะไรเงี้ยมันก็มีความจริงขึ้นมาในประเทศเรามากขึ้นแล้วก็เรื่องโรเรื่อง gender เดี๋ยวนี้ก็แบบเพศชายก็สามารถทำได้ทุกอย่างสามารถทำงานบ้านสามารถเลี้ยงลูกได้อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะยอมรับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่เป็นพัฒนาการที่ดีของสังคมคือเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่พ่อรุ่นเราอยู่กับเราอ่ะกับพ่อรุ่นผมอยู่กับลูกผมอ่ะมันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้วก็เป็นเรื่องกลายเป็นปกติไปแล้วที่พ่อก็จะอยู่กับลูกมากกว่าสมัยที่เป็นรุ่นเราอันนี้ก็คงเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ว่าไอ้ intergenerational parenting ระหว่างรุ่นก่อนกับรุ่นที่เรากับบูมเมอร์กับตอนนี้มันตรงนี้มันค่อนข้างที่จะชัดมากขึ้นว่า role กับ responsibility ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพอีกต่อไปแล้วสังคมไทยก็เปลี่ยนไปเยอะพอสมควรพ่อก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำความสะอาดบ้านแล้วก็ดูแลลูกเหมือนกันอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งพี่ทีมทำแล้วภาพพี่ทีมออกมามันทำให้เหมือนเป็นแบบไวรัลที่มันน่ารักทุกคนเห็นรู้สึกว่าก็ไม่ได้แปลกในการที่ผู้ชายจะมาเลี้ยงลูกเองหรือว่าทำทุกอย่างที่ผู้หญิงเมื่อก่อนทำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปกติมากเลยที่พ่อจะมาทำหน้าที่แทนแม่นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของบ้านเราผมว่านะพี่ทีมครับผมอยากให้ฝากถึงวัยรุ่นแล้วกันครับหรือคนที่ดูอยู่เอาตัวพี่เองก็ได้ครับวิธีการยอมรับเวลาเราเจอเรื่องผิดหวังเสียใจหรือแล้วแต่พี่มีเทคนิคยังไงส่วนใหญ่แล้วพี่ไม่ค่อยเอาถือสาวว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวคือผมไม่ค่อย personalize ปัญหาว่ามันเกิดกับผมคนเดียวอย่างเงี้ยการที่เป็นนักการเมืองชนะแล้วไม่ได้เป็นนายกตามตำแหน่งโดนตัดสิทธิ์โดนยุบพรรคอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับระบบแล้วก็ไม่ถูกต้องกับระบบประชาธิปไตยของเราแล้วก็ประชาชนที่ไปเลือกมาจำนวนมากมายไม่ใช่เฉพาะที่เลือกผมอย่างเดียวแต่ว่าผมก็ไม่เคยรู้สึกว่าทำไมต้องมาเกิดกับผมคนเดียวหรือว่าอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามันก็เกิดขึ้นมามากมายแล้วเคยเกิดขึ้นมาก่อน30-20 พรรคที่โดนยุบมาแล้วก็มีคนที่โดนตัดสิทธิ์200 กว่าคนอะไรอย่างนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งคำถามมากกว่าว่าเราจะหยุดไอ้ไซโก้อะไรแบบนี้ได้ยังไงพอเราเลิกแอบสอบปัญหาเข้ามาใส่ตัวเองหรือว่า inward lookingเปลี่ยนพอมันเป็น outward looking มันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกฟูมไฟล์หรือว่าไม่ได้จมหรือว่าไม่ได้คิดวนจนมันอยู่ขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราจะทำตัวให้มันเป็นประโยชน์กว่านี้ได้ยังไงจากประสบการณ์ที่เราโดนมาอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าพอเราคิดอย่างนั้นได้ปุ๊บเนี่ยเราจะเลิกแบกมันเราจะใช้มันเป็นประโยชน์เป็นแรงผลักดันเหมือนถ้าน้องๆคนหนึ่ง entrance หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ติดผิดหวังขึ้นมาให้คำแนะนำเขาก็คือจะบอกไงดีก็เข้มข้นกับการแข่งขันแล้วก็เข้มแข็งกับผลลัพธ์ครับหนังที่เปอร์สุวิกรมเล่นคือหมายความว่าตอนพยายามก็เต็มที่ทำให้เต็มที่เพราะกระบวนการก็สำคัญพอๆกับปลายทางเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดปลายทางมันเกินกว่าที่เราควบคุมไปแล้วเราไม่สามารถทำได้แล้วเราเกิดไม่เป็นอะไรงั้นเราก็จะเข้มแข็งกับผลลัพธ์เองเหมือนกันผมคิดว่าอันนี้มันเป็นวิธีคิดที่ถูกในทุกเรื่องผมอยากรู้อีกเรื่องนึงคือตอนนี้พี่ทิมเป็นอาชีพคือนักการเมืองหรือนักธุรกิจเลยที่เราจะเห็น
ถ้าไม่ใช่2อาชีพนี้ล่ะถ้าสมมติว่าบนโลกนี้มันมีอีกหลากหลายอาชีพมาให้พี่ทีมทำถ้าเลือกได้อย่างหนึ่งที่เอาชอบที่แบบไม่เอาต้องเอาเงินมาผูกหรือเอาแค่แพชชั่นเท่านั้นเลยอะ นี่น่าสนใจ อยากรู้ว่าพี่ทีมอยากทำอะไร ก็ตอนนี้ passion อยู่ที่เป็นนักการศึกษาสอนแชร์กับนักเรียนที่เวลาไปแต่ละที่เวลาเจอคนรุ่นใหม่เพราะบางทีรู้สึกว่าพอมันผิดหมดหวังหรือรู้สึกไม่มีแรงเมื่อไหร่พอได้เจอกับคน17 18 19 20ที่เขายังมีอนาคตแล้วเรามองกลับไปเหมือนกับว่าตอนที่เป็นเราตอนนั้นนะรู้สึกว่าเขายังโอ้โหทั้งไฟแรงทั้งเก่งกว่าแล้วก็เหมือนกับว่าเราได้ไฟจากการพูดคุยกับพวกเขาว่าเขามี passion อะไรมีสนใจอะไรก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันยังสามารถที่จะอะไรที่มันไม่ดีกับประเทศไทยก็สามารถแก้ด้วยสิ่งที่ประเทศไทยมีดีอะไรพวกนี้แล้วก็ในกลุ่มคนรุ่นใหม่พวกนี้ก็ให้ความหวังผมเยอะพอสมควรก็เลยคิดว่าใน10 ปีที่จะถึงนี้ก็จะเน้นเรื่องแบบว่าการอยู่กับคนรุ่นใหม่ให้โอกาสเขาแล้วก็พยายามที่จะเป็นเมนทอร์กับพวกเขาให้มากที่สุดซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำอยู่ที่บอสตันนะปัจจุบันกับน้องๆคนไทยที่เรียนหนังสืออยู่ที่นู่นเวลากลับมาเมืองไทยถ้าเป็นมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนมัธยมอะไรพวกนี้เชิญให้ไปพี่ก็ยินดีที่จะไปตลอดพี่ทีมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขจากการช่วยและเป็นการให้มันฟูลฟิลตัวเองฝากไว้กับคนรุ่นหลังนี่เขาเก่งกว่าเราเยอะอึดกว่าเราเยอะครับฉลาดกว่าเราเยอะเนี่ยก็ยังคิดว่ายังพอไปได้ ครับ ก็อยากจะให้มันไปในทิศทางที่มันถูกต้องถ้าเมื่อกี้ apart from การที่มาเป็นคนที่ให้ความรู้กับเด็กนักการศึกษามีโอกาสไหมครับที่วงการบันเทิงเราจะได้เห็นพี่ทิมอยู่ในหนังหรือซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสไหมครับมีครับถ่ายอยู่ครับเฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่จริงแสดงเลยไม่ใช่แสดงเป็นตัวตนเลยก็คือเป็นด็อกิเมนทารีมากกว่าด็อกิเมนทารีและถ้าเป็นการแสดงถ้าสมมติมีคนมาชวนพี่ทิมครับแสดงหนังให้ผมได้ไหมครับก็มีคนมาชวนแต่ว่าคงไม่ไหวมั้งและถ้าเล่นกับคนนั้นล่ะรายการคุณนี่ Radiohead มากจะเอาให้ได้ไอตอนที่เชื่อไหมไอตอนที่เขาถามไอคำถามซีเรียสนี่ในหน้านี่มีแต่หน้าเขาเลยอยู่ในหัวกินน้ำทำตัวไม่ถูกแต่ไม่เอาถ้าพูดถึงไม่เอาการแสดงหน่อยพี่ลองดูไหมไม่น่าจะไหวแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของตัวเองน่าจะได้มากกว่าคงมีโอกาสได้เห็นเร็วๆนี้ได้เห็นแน่นอนครับน่าจะมีเร็วๆนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเบรก10 ปีหลัง10 ปีมีโอกาสที่เราจะเห็นพี่ทิมกลับมาเล่นกันเลยไหมครับถ้าประชาชนยังต้องการแล้วก็พรรคยังต้องการเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบผมตัดสินใจมาแล้วผมเป็นลอยมาได้นู่นได้นี่อะไรมันก็มีกระบวนการของการทำงานก็คิดว่าก็คงจะยังอยู่กับทางฝั่งของอนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนแล้วก็รอเวลาของเราแกร่งกว่าเดิมพร้อมกว่าเดิมเมื่อกลับมาตอน10 ปีถ้าประชาชนยังต้องการอยู่ครับเชื่อว่าหลายๆคนยังต้องการพี่ทิมแน่นอนครับพี่ทิมอยากฝากอะไรมุมมองไหนอยากเล่าอะไรให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังนั่งดู upcoming generation ที่กำลังนั่งดูอยู่ก็อยากจะฝากว่าให้ทุกคนพยายามเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเราต้องเชื่อว่าแต่ละคนเกิดมาไม่เหมือนกันแล้วก็มีความสามารถของตัวเองแตกต่างกันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาแข่งกันหรือพยายามที่จะเป็นตัวคนอื่นที่มันไม่ใช่ตัวเราเนาะแล้วก็มันใช้เวลาถ้าเกิดทำแล้วยังรู้สึกว่ายังหาตัวเองไม่เจออะไรก็อย่าเพิ่งท้อแท้เพราะว่าบางคนตลอดชีวิตก็หาไม่เจอก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสหรือว่าไปจริงจังกับชีวิตมากก็พยายามหาคำพูดหรือว่าหาเสียงที่เวลาคุณปลอบเพื่อนกับเวลาที่คุณคุยกับตัวเองมันควรที่จะเป็นเสียงเดียวกันเนาะบางทีเวลาเราคุยกับคนอื่นเนี่ยเสียงเพราะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เวลาเราพูดกับตัวเองเนี่ยเราพูดเหมือนกับว่าทำร้ายตัวเองว่าทำไมเราห่วยอย่างนั้นแย่อย่างนั้นสู้เขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีไอ้คำพูดแบบนี้มันต้องให้หายไปจากตัวแล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เชื่อในตัวเองเยอะเป็นตัวเองเยอะๆครับโอ้ยขอบคุณมากครับสุดยอดวันนี้ผมรู้สึกว่าผมได้เห็นพี่หลายมุมมากเลยวันนี้รู้สึกว่ามูดสวิงอย่างนี้ใช่ Radiohead มากเลยผมมูดสวิงมากวันนี้สวิงสุดแล้ววันนี้ผมดีใจที่ได้คุยกับพี่เช่นกันต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยทำให้พี่รู้จักตัวเองขึ้นเยอะเลยขอบคุณพี่ทิมมากครับขอบคุณมากครับพี่ทิมอยากจะฝากอะไรฝากผลงานหรืออยากฝากช่องทางติดตามอะไรไหมฮะยังไม่ได้หายไปไหนครับสำหรับช่วงเวลาใน1 ปีที่ผ่านมาก็อาจจะไปมาระหว่างกรุงเทพกับบอสตันก็จะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่เมืองไทยแล้วก็คนไทยที่ต่างประเทศเรื่อยๆครับครับผมโอเคครับขอบคุณพี่ทิมมากครับ ขอบคุณพี่ทิมครับผม ครับ โอ้ยวันนี้สนุกมากสนุกมาก ล่วงเกินอะไรไปขออภัยนะพี่เนยผมว่าสงสัยมาตลอดเวลาคนที่แบบเนี่ยโตๆมาแบบเราไหมวะ เพราะว่าหลังไม่เดี๋ยวมีคุยกับเขาอีกเยอะเหมือนกันยังไม่ให้ไปไหนนะครับเอาละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้มากๆนะครับขอบคุณพี่ทีมด้วยกลับมาเจอกับล้นฟีดของเรานะครับทุกวันอาทิตย์ 11:45 นะครับทางช่องวัน 31 ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ไปเลย สวัสดีครับ ปิดไมค์ ขอบ ปิ คุ ด ณ ไม มาก ค์ ขอบคุณมาก เขาเป็นเพื่อนสนิท ใช่เป็น อาจจะมี คู่ เกลียดกันบ้างบางครั้งพี่ฝนและพี่นิวครับ ถ้ามึงไม่ได้กูแล้วก็มึงยังขายของแกงบูดอยู่เลยค่ะ เป็นของเล่นไฮโซให้แบบเป็นผู้หญิงอย่าง อยู่ที่พระประแดง นี่คนมาแสดงเหมือนกัน ฉันก็ลงพระประแดง โคตรไหลมึงลำบากจริงๆเหรอ ไม่ได้ลำบาก อยู่ไม่ได้เลย กูว่าเทลยังไม่ได้ ไม่ได้หรอกเรามาก็ไม่ได้เลยแล้ว